ผมเรากลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ไหมมันไม่ง่ายขนาดนั้นนะฉันฉันใช้เวลา3ปีเพื่อลืมนาย3ปีเลยนะที่ฉันเกือบจะลบความทรงจำทั้งหมดได้อยู่แล้วอะนายอยากเห็นแก่ตัวนักได้ปะนายไม่เข้าใจหรอกว่าวันนั้นฉันกลัวแค่ไหนอะแล้วนายยังจะมาบอกว่ามันเหนื่อยที่ต้องมาคบกับฉันเนี่ยฮัลโหลส้มเต่าจะทำให้ส้มยิ้มได้เป็นครั้งสุดท้ายนะและเต่าจะไม่ยุ่งกับส้มอีกเลยส้มฟังข้อความที่เต่าส่งไปให้นะให้ฉันมันฟังด้วยเดี๋ยวเราฟังนะขอส้มแต่งงานแต่ส้มปฏิเสธมึงหายไปไหนมา3ปีวะตอนที่ส้มหัวเราะตอนที่ส้มร้องไห้ตอนที่ส้มไม่สบายมึงไปอยู่ไหนวะแล้วตอนที่ส้มโดนเรื่องไอ้คุณคิงนั่นน่ะวันนั้นแม่งโคตรแย่มึงแม่งยังหายหัวไปได้มึงแม่งทิ้งขว้างส้มตลอดอ่ะมันคือวันแรกที่ผมเข้าผ่าตัดกับอาจารย์คนไข้คนแรกเสียชีวิตทำอะไรไม่ถูกเลยเว้ยภาพไม่อยู่ในหัวกูอะถามกูอยู่ตลอดอะกูทำผิดอะไรวะคนอย่างกูอะกูรักส้มโอได้จริงเหรอวะกูเป็นหมอได้จริงเหรอวะกูรับผิดชอบชีวิตคนไข้ได้จริงเหรอวะมึงแม่งคิดถึงสิ่งที่ยังมาไม่ถึงมึงแม่งไม่เคยคิดถึงสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเลยคือส้มเว้ยส้มโอเขาเชื่อในตัวมึงมากกว่าที่เขาเชื่อในตัวกูเขาถึงได้รอมึงไงแล้วกูก็รู้ว่ามึงแม่งก็คอยดูแลส้มอยู่ตลอดเงินค่ารักษาพยาบาลพ่อส้มก็มึงเงินห้องก็มึงวิ่งแข่งก็มึงอีกอ่ะทำไมวะทำไมฮะเพราะกูรักส้มไงรักส้มมากเว้ยแต่กูจะไม่ยอมเสียส้มเอาไว้ใครเด็ดขาดทำไมนายเพิ่งมาบอกตอนนี้ทำไมนายไม่บอกตั้งแต่แรกอะเราขอโทษนะ10กว่าปีมานี้นายพูดได้แค่นี้เองเหรอเราต้องให้ชัดเจนยังไงอีกอะน
ายรู้สึกยังไงกับฉันกันแน่อะชัดขอชัดๆเลยนะที่รักษาคนไข้ยากๆในทำได้เลยแค่พูดตรงๆชัดๆอะมันยากขนาดนั้นเลยเหรอฉันรักส้มโอนะส้มอ่ะรักฉันไหมส้มรักฉันเหมือนกันนะไม่ห้ามไปไหนแล้วนะ